แร่เนื้อเอาเกลือทาถ้าจะเจ็บมากแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องวันนี้แล้วเราพูดทำไมเกี่ยวนิดนึงเพราะว่าวันนี้จะพูดถึงเกลือเหมือนกันแบตเตอรี่เกลือที่ทำโดย CATL บริษัทผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของจีนซึ่งปกติ CATL เนี่ยเขาผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมแต่อยู่ๆก็บอกว่าจะผลิตแบตเตอรี่โซเดียมก็คือแบตเตอรี่เกลือและจะผลิตออกมาในราคาแบบ$10ต่อกิโลชั่วโมงซึ่ง$10ต่อกิโลชั่วโมงแบตเตอรี่เกลือเนี่ยนะมันถูกกว่าที่ประเทศอื่นเขาทำได้ 90% ทำได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะยังไม่เห็นของจริงราคาสินค้าก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าทำได้นะแบตเตอรี่เกลือในราคา$10ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงมันคือการแบบเปลี่ยนหน้าอุตสาหกรรมรถ EV ทั้งโลกเลยและจะไม่ได้เปลี่ยนแค่รถ EV ด้วยและในเมื่อแบบแบตเตอรี่มันถูกขนาดนั้นนะมันมีความเป็นไปได้มากๆว่าจะเปลี่ยนระดับโครงสร้างพื้นฐานการสำรองพลังงานตามบ้านเลยแบบการสำรองพลังงานเองตามบ้านจะกลายเป็นของราคาถูกจ้ะใครๆก็สำรองเอาไว้เองได้แล้วสิ่งที่ทำให้ทรายอยากจะรู้มากขึ้นเกี่ยวกับประเด็นนี้นะก็เพราะว่าถ้า CATL เนี่ยทำได้จริงๆอย่างที่พูดคือผลิตแบตเตอรี่โซเดียมขึ้นมาในราคา$10อย่างที่บอกมันน่าจะทำเงินได้เยอะมากเลยต้องไปรู้ก่อนทำกันบ้านมาให้เรียบร้อยไปฟังกันสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะคะก็จะมาสนับสนุนทีมงานให้สามารถที่จะรันช่องผลิตคอนเทนต์ดีๆใช้ AI ใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันแบบที่เป็นอิสระจากทุกๆหน่วยงานองค์กรในตอนที่มันควรจะได้รับอิสระในการเล่าค่ะหรือสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากๆนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและที่อยากให้ทำมากที่สุดนั่นก็คือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อใส่ลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงขอบคุณค่ะCATL บริษัทผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากประเทศจีนนะคะใหญ่จนถึงขนาดว่ารถ EV ที่วิ่งกันอยู่ในโลกใบนี้นับแบบเกิน10ล้านคันคือใช้แบตเตอรี่จาก CATL จะแบบ Tesla จะ Mercedes-Benz ใช่เขาใช้ CATL ซึ่ง CATL ปกติผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมค่ะ LFP คือลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะคะใหญ่จนสามารถทำให้จีนนะคะชนะกระดานแข่งลิเธียมระดับโลกไปได้เลยเพราะว่าจีนเนี่ยควบคุมการผลิตลิเธียมอยู่ 85% ของโลกใบนี้และ CATL ก็คือกิน market share ใหญ่ที่สุดของจีนและที่สำคัญก็คือการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมมันทำมาหลายปีแล้วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นsupply chain อะไรใดๆเนี่ยที่ทั้งโลกจะต้องแบบตอบรับมันแน่นมันดีมันเยอะมันเต็มละแต่ทำไมอยู่ๆ CATL ถึงประกาศผลักดันการผลิตแบตเตอรี่เกลือโซเดียมขึ้นมาเพื่ออะไรได้อะไรและอย่างที่บอกว่าก็ก่อนหน้านี้ผลิตลิเธียมซึ่งเยอะมากแล้วมันก็ดีอยู่แล้วทุกคนก็แบบมีซัพพลายเชนอะไรใดๆของลิเธียมไปหมดแล้วอยู่ๆจะมาเกลือทุกคนหันควับแบบควับทำไมคะซึ่ง CATL ประกาศการผลิตแบตเตอรี่โซเดียมออกมาเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีเอกสารทางเทคนิคไม่ได้มีคำอธิบายอะไรลงลึกเป็นพิเศษไม่ได้มีรายละเอียดมีแค่คำกล่าวอ้างขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะว่าจะผลิตแบตเตอรี่โซเดียมนะซึ่งไอผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบตเตอรี่โซเดียมของ CATL เนี่ยตอนนี้หลักๆมี2รุ่นก็คือ Nextra และ Freeboyซึ่งมันก็น่าสงสัยจริงๆอะแหละว่าจะทำไมเพราะว่าไอแบตเตอรี่เกลือหรือแบตเตอรี่โซเดียมอะมันเป็นรองแบตเตอรี่ลิเธียมมาตลอดหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นความหนาแน่นพลังงานก็น้อยกว่าอายุการใช้งานก็สั้นกว่าแบตเตอรี่เกลือเนี่ยแพงกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมด้วยนะบางคนงงว่าแบบจริงเหรอเกลือแพงกว่าลิเธียมจริงเหรอเกลือมันก็มีอยู่ทุกที่อะในโลกนี้ประกอบไปด้วยมหาสมุทรแบบ 71% แล้วในทุกอนูของมหาสมุทรก็มีเกลือมันจะแพงกว่าลิเธียมเป็นไปได้ยังไงวะคือถ้าเกิดว่าเป็นเกลือแบบเอามาโรยอาหารอย่างเงี้ยมันก็ถูกได้แต่เกลือที่กว่าจะไปทำแบบกันออกมาแล้วก็กลายเป็น finish product เป็นแบตเตอรี่เกลือได้เนี่ยไอ้ค่าทำตรงเนี้ย
มันแพงแต่อยู่ๆนะ CATL บอกว่าจะผลิตแบตเตอรี่เกลือขึ้นมาก็คือไอ้ Nextra อะไรเนี่ยให้ขึ้นมาได้ราคา$10สหรัฐต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งไอ้ราคาเนี้ยมันถูกกว่าที่ชาวบ้านเขาผลิตได้ 90% กรี๊ดไหมกรี๊ดถ้าเป็นฉันผลิตอะไรขายอยู่สักอย่างแล้วรู้ว่าอีบ้านข้างๆมันผลิตได้ถูกกว่า 90% แต่คุณภาพเท่ากันฉันก็กรี๊ดแล้วถูกขนาดเนี้ยมันสะเทือนวงการรถ EV แน่ละค่ะแต่มันจะไม่ได้สะเทือนแค่วงการรถ EV แล้วนะมันจะสะเทือนระดับโครงสร้างพื้นฐานในการสำรองพลังงานเอาไว้ใช้เองตามบ้านเลยเพราะว่ามันจะไม่แพงแล้วเพราะฉะนั้นคำถามต่อมาเลยแบตเตอรี่เกลือมันต้องมีดีดิแต่ว่ามันมีดีอยู่ตรงไหนหรอทำไม CATL ถึงอยู่ๆอยากจะมาผลักดันข้อดีอย่างที่1เลยนะคะซึ่งก็ดูสมเหตุสมผลก็คือเรื่องของความปลอดภัยค่ะแบตเตอรี่เกลือหรือแบตเตอรี่โซเดียมเนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเรื่องอุณหภูมิมากอยู่แบตเตอรี่เกลือมีโอกาสติดไฟมีโอกาสระเบิดมีแต่น้อยมากคือลองคิดดูนะถ้าสามารถที่จะใช้โทรศัพท์ใช้เครื่องไฟฟ้าหรือว่าขับรถใช้แบตเตอรี่แบบที่มันไม่ร้อนอะใช้ยังไงมันก็ไม่ร้อนอะมันจะใช้ได้นานกว่ามันจะใช้ได้หนักกว่ามันจะใช้ได้แบบมีประสิทธิภาพเยอะกว่าไงและไอ้ข่าวแบบใช้โทรศัพท์เยอะจนแบตไฟไหม้หรือว่าใช้รถ EV แล้วแบบอยู่ๆแบตเตอรี่ร้อนระเบิดขึ้นมาตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้แบตเตอรี่เกลือมันจะไม่เป็นแหละเขาว่างั้นนะงั้นคำถามเลยถ้ามันจะดีขนาดนี้ทำไมไม่พัฒนาแบตเตอรี่เกลือมาใช้ตั้งแต่แรกอะทำลิเธียมก่อนทำไมเพราะก็อย่างที่บอกแหละว่าก็มันมีข้อเสียที่ด้อยกว่าลิเธียมหลายข้อไงพลังงานต่อน้ำหนักน้อยกว่าแล้วก็เวลาชาร์จเราก็อยู่ได้ไม่นานเท่าลิเธียมก็เลยทำให้แบบถ้าใช้แบตเตอรี่เกลือตอนที่แบบเทคโนโลยีเขายังไม่ได้แบบก้าวหน้ามากอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะใช้แบตเตอรี่เกลือกลับบ้านก็อาจจะเปิดไฟได้ไม่ทั้งคืนเปิดแอร์ไปชั่วโมงเดียวดับร้อนหรือว่าถ้าจะขับ EV อาจจะขับไปได้แค่แบบซอยบ้านเพื่อนยังไม่ถึงแบบถนนถัดไปแบตหมดแต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่ทำให้วันนี้ CATL ต้องพัฒนาแบตเตอรี่โซเดียมขึ้นมาใช้ให้ได้เพราะทรัพยากรที่เป็นโซเดียมในโลกใบนี้มีมากกว่าลิเธียม 1,000 เท่าอย่างที่บอกแหละโลกใบนี้เป็นมหาสมุทร 70% แล้วในมหาสมุทรทุกอนูมันมีเกลือค่ะแปลว่าฟังนะแปลว่าถ้าใครก็ตามที่สามารถเอาไอ้ทรัพยากรที่เหมือนจะมีแบบอินฟินิตี้ในโลกเนี้ยออกมาแปรรูปแล้วขายได้ก่อนก็คือรวยก่อนและมีความเป็นไปได้มากว่าจะรวยกว่าคนที่ตามมามากๆแต่มันก็ต้อง FYI เอาไว้นะว่าทรายไม่รู้ไม่มีใครรู้ด้วยนาทีนี้ว่าที่ CATL กล่าวอ้างว่าจะสามารถทำแบตเตอรี่เกลือออกมาใช้งานได้จริงๆประสิทธิภาพแบบที่กล่าวอ้างในราคาแบบ$10สหรัฐในรุ่นแบบ Nextra กับ Freevoy เนี่ยจริงเปล่าจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าจริงจำชื่อนี้ไว้เลยนะ CATL Nextra กับ Freevoy เท่ากับตัวทำเงินเพราะว่าอย่างที่ทรายย้ำไว้หลายทีแล้วแหละว่าเวลาเราจะลงทุนในอะไรสิ่งสำคัญที่สุดเลยก่อนที่เราจะลงทุนน่ะเราจะต้องรู้ให้ได้นะว่าไอ้ธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์อะไรที่เราจะไปลงทุนทำเงินทำกำไรได้จากอะไรและจะขาดทุนเสียเงินเสียรายได้เพราะอะไรถ้าไม่รู้2ข้อนี้นะไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเอาเงินไปใส่มันเลยมา CATL เนี่ยเขาจะผลิตแบตเตอรี่เกลือออกมา2รุ่นใช่ป่ะก็จะมี Nextra กับ Freevoy เราเริ่มจาก Nextra กันก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง Nextra เองก็คือมี2เวอร์ชันค่ะเวอร์ชันแรกที่จะออกมาจากสายพานการผลิตเลยคือแบตเตอรี่แบบ Start Stop ค่ะเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถบรรทุก Heavy Duty ขนาด24โวลต์นะคะส่วนเวอร์ชันที่2ก็สำหรับแบตเตอรี่รถยนต์นั่ง EV ทั่วไปความโดดเด่นหลักๆเลยของ Nextra ก็คือเรื่องอุณหภูมิค่ะทั้ง2เวอร์ชันเลยนะจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่-40 องศาไปจนถึง70องศาเซลเซียสเลยค่ะมันหนาวมากและมันร้อนมากๆตรงนี้มันก็เลยเหมือนกับถอดขีดจำกัดเรื่องอุณหภูมิของแบตเตอรี่รถ EV ไปเลยแปลว่า Nextra เนี่ยจะยังคงรักษาพลังงานของแบตเตอรี่ให้ใช้ได้ 90% ที่อุณหภูมิหนาวแบบแอนตาร์กติกอย่างนี้เลยคนฟังเริ่มงงแล้วว่าหูหนาวขนาดแอนตาร์กติกขั้วโลกเลยเหรอมันจะมีคนอยู่ไหมมันจะมีแต่หมีหรือเปล่าเธอขั้วโลกมันไม่ได้มีแต่หมีขั้วโลกมีคนนะคะ
ซึ่งพูดเลยว่าการที่ทำให้แบตเตอรี่ EV เนี่ยมันใช้ได้ในอุณหภูมิติดลบขนาดนั้นเนี่ยมันคือการเปิดตลาดใหม่ระดับภูมิภาคค่ะและ CATL เนี่ยเขาก็รู้ดังนั้นมันก็เลยเป็นแรงจูงใจใหญ่มากๆเลยนะคะที่ทำให้ CATL อยากจะใช้แบตเตอรี่เกลือเพราะว่าเรื่องความได้เปรียบด้านอุณหภูมิเนี่ยแหละค่ะประเทศจีนจังหวัดทางเหนือคือติดกับไซบีเรียใช่ปะแล้วมันก็หนาวขนาดนั้นแหละหนาวขนาดขั้วโลกแล้วปกติแล้วตรงนั้นเนี่ยรถ EV มันขับไม่ได้เพราะว่าแบตเตอรี่มันไม่ไหวซึ่งมันก็ไม่ได้มีแต่แบบเมืองต่างจังหวัดของจีนที่อยู่ติดเหนือตรงนั้นนะมันยังมีรัสเซียมองโกเลียประเทศใหญ่มากซึ่งถามว่าคนแถวนั้นเขาอยู่แบบหนาวขนาดนั้นแต่เขาอยากขับ EV บ้างไหมเขาคงอยากขับ EV บ้างแหละถ้าเกิดว่ามันถูกและดีทำไมฉันถึงมีไม่ได้ผลิตแบตเตอรี่ที่มันรองรับได้ในโซนของฉันให้หน่อยสิแล้วก็ใช่ไงถ้า CATL ทำสำเร็จก็คือคนแรกที่ได้บุกเบิกตลาดภูมิภาคนั้นเลยมันนี่ยัมมี่ไหมล่ะถ้างั้นขอกลับไปถามเรื่องนี้ได้ไหมและไอ้ข้อด้อยที่บอกว่าก็แบตเตอรี่เกลือมันใช้ได้ไม่ทนเท่าลิเธียม CATL ทำยังไงเขาบอกอย่างนี้นะคะว่า Nextra สามารถอยู่ได้มากกว่า 10,000 รอบชาร์จTesla ทำได้อยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 รอบชาร์จนะก่อนที่จะมีความจุแบตเตอรี่ลดลงต่ำกว่า 80% ซึ่งไอ้ 10,000 รอบชาร์จเนี่ยเรากำลังพูดถึงประมาณ 3.6 ล้านไมล์ของการขับขี่ทางทฤษฎีนะก่อนที่การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยมันจะลดลงต่ำกว่า 85% ของความจุแล้วส่วนของ Nextra ที่เป็น Heavy Duty สำหรับรถบรรทุกเนี่ย CATL บอกอย่างนี้เลยนะว่าจอดทิ้งไว้ทั้งปีก็สตาร์ทติดตรงนี้มันก็เลยจะทำให้แบตเตอรี่ Nextra ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่รถ EV แต่มันอาจจะกลายเป็นพลังงานสำรองตามบ้านเลยส่วนข้อด้อยเรื่องความหนาแน่นของพลังงานอันนี้นะตามรายงานของ South China Morning Post เนี่ย Nextra สามารถทำได้ความหนาแน่นของพลังงานคือ175 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัมซึ่งมันเทียบไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าเป็นแบบแบตเตอรี่ลิเธียมพรีเมียมที่เป็นแบบนิกเกิลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทำได้ถึง250-300 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัมแต่มันสู้แบตเตอรี่ลิเธียมธรรมดาได้ค่ะที่เป็น LFP เพราะว่า LFP เนี่ยมันทำได้185 วัตต์ซึ่งโอเคเลยเกลือทำได้175 วัตต์สูสีแล้วรถยนต์ที่วิ่งอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็คือ LFP เนาะรุ่นต่อไป FreeVoy เปิดตัวเมื่อปี 2024 เป็นแบตเตอรี่เกลือลูกผสมคือเป็นไฮบริดค่ะอันนี้คือฉลาด FreeVoy เนี่ยจะรวมเคมี2แบบในแพ็คเดียวคือมีทั้งเกลือแล้วก็ลิเธียมเป็น LPF แบบคลาสสิกนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์ประสิทธิภาพสูงแล้วก็มีโซเดียมไอออนด้วยค่ะแต่ละเคมีมันก็คือจะเอาจุดแข็งของตัวเองมาใช้เนาะและระบบจัดการพลังงานของ FreeVoy เนี่ยเขาจะสลับพลังงานเองแบบชาญฉลาดเลยนะคะระหว่างการจับคู่ตามสภาพอากาศหรือสภาพการใช้งานที่ต้องการเช่นขับรถไปแบบหนาวจัดอันนี้ใช้โซเดียมหรือแบบขับรถแบบทางไกลมากๆเลยนะใช้ลิเธียมแล้วมันยังหมายความว่าถ้าอยู่ๆขับไปแล้วแบบแบตเตอรี่ลิเธียมมีปัญหา no worry จ้ะโซเดียมอยู่ตรงนี้ถ้างั้นคำถามต่อไปนะถ้า CATL เนี่ยเขาทำได้จริงๆอย่างที่พูดไอ้แบตเตอรี่เกลือเนี่ยมันทำออกมาปุ๊บมันจะต้องปังปั๊บอย่างนี้เลยหรือเปล่าเปล่าไม่ได้พูดแบบนั้นเลยคือทุกๆสินทรัพย์ทุกๆอย่างมันมีความเสี่ยงของมันอยู่แล้วค่ะและถ้าเกิดถามว่าแล้วความเสี่ยงของการผลิตแบตเตอรี่เกลือออกมาแล้วมันจะไม่ปังคืออะไรมันคือ supply chain เวลาผลิตนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอะไรออกมาสักอย่างถ้าชาวบ้านเขายังไม่รู้จักเขายังไม่ใช้ใครจะซื้อแต่ลิเธียมsupply chain มันมีแล้วมันเยอะแล้วไงและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าชาวบ้านเขายังไม่ใช้ชาวบ้านเขายังไม่ตอบรับมันก็จะผลิตเยอะมากไม่ได้ทีนี้ผลิตเยอะมากไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ economy of scale ค่ะมันทำจำนวนไม่ได้ก็คือก็ทำราคาถูกมากไม่ได้ไงมีรายงานจาก Stanford นะคะในเดือนมกราคม 2025 บอกเขาว่าแบตเตอรี่โซเดียมเนี่ยมันอาจจะสู้ด้านราคาไม่ได้ขนาดนั้นเพราะไอ้เรื่องนี้แหละ economy of scale ทำจำนวนไม่ได้แล้วก็มีนักแบตเตอรี่นะคะที่ชื่อว่าดานสเตนเบิร์กค่ะจาก Columbia University เขากล่าวในบทความ Science เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2025 นะคะว่าเหมือนกันเลยผู้ผลิตแบตเตอรี่โซเดียมเนี่ยมันยังน้อยเกินไปที่จะทำ economy of scale แล้ว supply chain มันก็ยังไม่ได้มีขนาดนั้นถามว่าถ้าจะทำและให้ปังเลยวันนี้มันยาก
เพราะว่าไอ้ supply chain อะไรใดๆทั้งหมดการที่ทุกคนจะตอบรับเทคโนโลยีเนี้ยมันทำไม่ได้แบบชั่วข้ามคืนอันนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาของ CATL นะคะว่าจะต้องทำให้ทั้งโลกแบบยอมรับเทคโนโลยีนี้พร้อมกันและทำให้เกิด supply chain ขึ้นซึ่ง CATL เขาเคยให้สัญญาเอาไว้ค่ะว่าเขาจะทำระบบ supply chain ในการผลิตแบตเตอรี่โซเดียมให้ได้ภายในปี 2023 ซึ่ง CATL ก็เลทค่ะทำไม่ได้ในวันนั้นแต่ทำได้แล้วเมื่อปี 2025 แต่อย่าลืมนะคะว่าที่ไซบอกไปตั้งแต่ประโยคแรกเลยว่า CATL คือบริษัทผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกรถ EV มากกว่า18ล้านคันทั่วโลกใช้แบตเตอรี่ของ CATL ค่ะใช่ Tesla ด้วย Mercedes-Benz ด้วยเพราะฉะนั้นใหญ่ขนาดเนี้ยบอกว่าจะใช้แบตเตอรี่เกลือมันก็มีความเป็นไปได้มากๆว่าทุกคนจะต้องหันตามและผลิต supply chain ที่เป็นแบตเตอรี่เกลือขึ้นมาเพื่อรองรับค่ะและอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าก็มีความเป็นไปได้นะว่าไอ้ Nextra ของ CATL เนี่ยมันพร้อมจะใช้ในตลาดแล้วก็คือ Index นี้เลยค่ะ NASA Technology Readiness Scale ตรงนี้จะเห็นว่ามันอยู่ที่ระดับ 8 หรือระดับ 9 แล้วนะคะซึ่งก็บอกว่าพร้อมที่จะออกสู่ตลาดแล้วถ้าถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า CATL พูดจริงหรือพูดไม่จริงก็รอดูเลยค่ะว่ามันจะมีการส่งมอบรถที่บอกว่าใช้แบตเตอรี่ไอ้2รุ่นเนี่ย Nextra กับ Freevoy เนี่ยจริงๆหรือเปล่าเมื่อไหร่แล้วพอออกมาแล้วผลตอบรับมันเป็นยังไงแต่บอกเลยว่าในฐานะนักลงทุนนะคือมันน่าสนใจมากๆเพราะว่าพวกเราเนี่ยกำลังอยู่บนจุดเปลี่ยนของการเงินการลงทุนเศรษฐกิจพลังงานและเทคโนโลยีจริงจังเลย